สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fluxbiz นะคะวันนี้นะคะก็จะเป็นเอพิโซดที่จะพูดถึงเรื่องของคนที่อยากจะเริ่มต้นนะคะในการอ่านหนังสือหรือทำความรู้จักและทำความเข้าใจกับเรื่องของการทำธุรกิจอย่างยั่งยืนนะคะหรือ ESG ที่เราได้ยินกันบ่อยๆในปัจจุบันนะคะ และก่อนที่จะไปถึงเรื่องของการแนะนำหนังสือนะคะว่าควรจะอ่านหนังสือเล่มไหนดีเล่มไหนที่อ่านแล้วสามารถเรียนรู้เรื่องความยั่งยืนหรือ ESG ได้ทะลุปรุโปร่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าของแบบนั้นไม่มีนะคะเพราะว่าเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่กว้างมากแล้วก็มีแง่มุมในเชิงลึกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะสนใจหรือไฮไลต์มันตรงไหนนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าอยากให้เห็นภาพรวมและเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ ที่อยากรู้ว่าถ้าพูดถึงเรื่องความยั่งยืนเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรบ้างเนี่ยก็จะขอแนะนำนะให้เข้าไปที่เว็บไซต์ที่เป็นภาษาไทยนะคะอันนี้เข้าใจว่าพยายามจะหาอะไรที่เป็นภาษาไทยเพื่อที่ว่าคนไทยที่อาจจะยังไม่อยากจะต้องวุ่นวายกับเรื่องของการอ่านภาษาอังกฤษเนี่ยเข้าไปดูได้นะคะก็คือจะเป็นเว็บไซต์ของ SDG Move นะคะที่ก็เนื้อหาของ SDG Move เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่พูดถึงทั้งเรื่องของภาพใหญ่เนาะว่า SDG เนี่ย17ข้อเนี่ยที่เป็นของสหประชาติเนี่ยมันประกอบด้วยหัวข้ออะไรบ้างมีกี่เป้าหมาย17เป้าหมายนี้คืออะไรและที่มาที่ไปคืออย่างไรอันนี้ก็จะให้ช่วยทำให้คนที่เพิ่งเริ่มเนาะให้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วมันมีอะไรบ้างและแต่ละเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีส่วนอื่นๆที่ให้เข้าไปหาข้อมูลเชิงลึกได้เพิ่มเติมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารเผยแพร่เรื่องฐานข้อมูลต่างๆนะคะโครงการวิจัยของ SDG นะคะที่จะทำให้เห็นภาพว่าตอนนี้ในมุมบริบทของประเทศไทยเนี่ยทำอะไรไปแล้วบ้างและที่สำคัญที่จะพยายามเชื่อมโยงเนาะเนื่องจากว่า SDG เนี่ยเป็นภาพที่จริงๆแล้วครอบทั้งประเทศครอบทั้งการดำเนินการของทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาสังคมอื่นๆนะคะแต่ว่าสิ่งที่ธุรกิจจะนำมาใช้งานได้เนี่ยก็ต้องดูในส่วนที่เป็นที่หน้าที่โชว์นี้คือเป็นหน้าของเป้าหมายแต่ละเป้าหมายแล้วก็ดูในเรื่องของเป้าหมายย่อยรวมทั้งตัวชี้วัดนะคะในแต่ละหัวข้อซึ่งในบางหัวข้อเนี่ยถ้าเข้าไปอ่านในหน้าเนี้ยจะเห็นได้ว่ามันเป็นตัวชี้วัดที่เป็นระดับประเทศเนาะไม่ใช่ระดับที่เป็น specific หรือเป็นที่เกี่ยวเนื่องโดยตรงกับธุรกิจแต่บางหัวข้อเนี่ยทางธุรกิจก็จะสามารถออกแบบนะคะตัวชี้วัดตัววัดผลติดตามผลต่างๆและผลลัพธ์ผลกระทบที่มีต่อสังคมของประเทศเราได้เช่นกันนะอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เนื้อหาต่อเนื่องไปนะว่าธุรกิจเนี่ยจะสามารถสร้างผลกระทบเชิงบวกอย่างไรตามกรอบของ SDG ได้บ้างนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องง่ายๆเนาะที่คิดว่าถ้าใครจะเริ่มเนี่ยอาจจะเริ่มตรงนี้ก่อนนะคะให้เห็นว่า17ข้อเนี่ยมันประกอบไปด้วยแง่มุมไหนบ้างเนาะในเชิงทั้งมิติสิ่งแวดล้อมมิติสังคมที่เป็นผู้คนนะและมิติเรื่องความยั่งยืนในแง่ที่ว่ามีคนในประเทศนั้นมีอยู่มีกินนะคะแล้วก็มีชีวิตที่ปลอดภัยมีชีวิตที่เป็นธรรมนะคะมีชีวิตที่อย่างน้อยก็ไม่ลำบากกระเสือกกระสนจนเกินไปนะคะทีนี้ส่วนต่อมานะคะถ้าในแง่ที่เราอยากจะรู้เชิงลึกเนาะอย่างที่ถ้าเกิดได้ติดตามทางชันเนลของฝ้ายมาระยะหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีการเล่าให้ฟังนะคะว่าความยั่งยืนเนี่ยมีหลายแง่มุมเนาะแล้วแต่ละธุรกิจเนี่ยก็มีจุดเด่นจุดด้อยจุดที่ต้องเน้นต่างกันไปนะคะทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าแล้วเราจะอ่านหนังสือเชิงลึกเนี่ยจากไหนได้บ้างนะคะตอนนี้ก็เวลาที่ฝ้ายเลือกหนังสือเนาะเอ่อจะเน้นว่า ให้ดูในเรื่องของหัวข้อที่เราอยากจะรู้นะคะ โดยที่วันนี้ที่เอามาให้ดูเป็นตั้งเนี้ยก็จะเป็นส่วนที่จะเน้นนะคะว่าเล่มไหนบ้างที่มันเป็นเหมาะกับเหมาะกับจุดประสงค์อะไรนะคะ โดยที่ถ้าเกิดดูในเรื่องของตัวหนังสือเล่มแรกเนาะที่อันนี้จะเป็นกลุ่มแรกคือเป็นกลุ่มที่ผู้บริหารนะคะหรือว่าเป็นภาคธุรกิจเนี่ยเขียนขึ้นมานะคะก็เล่มแรกเนี่ยก็คือเป็นเจ้าของ Patagonia นะคะที่เรียกว่าเป็น CEO Indie นะคะเริ่มทำเรื่องความยั่งยืนเนี่ยมาก่อนชาวบ้านนานมากๆเลยนะคะนานมากๆด้วยเกิดจากใจรักนะที่ฝ้ายเคยทำเอพิโซดเกี่ยวกับเรื่อง Patagonia ไปแล้วเหมือนกันนะคะสามารถไปฟังได้พูดถึงหนังสือเล่มนี้นะคะที่ชื่อว่า Let My People Go Surfing นะคะ ส่วนที่เป็นของ Patagonia นะคะก็แน่นอนว่าเขาจะพูดถึงในเรื่องของการทำธุรกิจอย่างยั่งยืนในภาพรวมเลยในทั้งองค์กรนะคะก็คือดูทั้งเรื่องพาร์ตสิ่งแวดล้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวที่เขาพูดถึงว่าสิ่งของที่เขาใช้วัสดุที่เขาใช้นะคะในการที่จะทำสินค้าเนี่ยมาจากไหนนะคะนั่นคือพาร์ตของเรียกว่า material เนาะ resource ที่เอามานะคะและส่วนต่อมาคือว่าการที่พูดถึงเรื่องของ
พนักงานของเขานะคะทั้งในองค์กรแล้วก็ทั้งใน supply chain คือว่าคนที่ทำเสื้อผ้าให้เขาเนี่ยเขาได้รับการจ้างงานอย่างไรนะคะรวมถึงเรื่องของสวัสดิการของพนักงานการทำงานของพนักงานที่เป็นแพทเทิร์นที่จะมีความหลากหลายมากเลยนะคะเรียกว่าคือที่ตามหน้าปกเลยนะคะ Let people go surfing เนี่ยก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามคุณไม่สามารถจับเวลาได้เนาะว่าเซิร์ฟจะไปเล่นเซิร์ฟได้ตอนไหนเพราะว่ามันขึ้นกับธรรมชาติถูกไหมว่าเมื่อไหร่ที่มันมีลมคุณก็ต้องออกไปเล่นแล้วคุณจะบอกว่าเดี๋ยวฉัน10 โมงฉันจะไปเล่นเซิร์ฟนะไม่ได้เนาะดังนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของการที่ฟิโลโซฟีของเขาว่าคือใช้ธรรมชาติเป็นตัวตั้งแล้วเราทำตัวให้เหมาะสมกับธรรมชาติอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของในภาพของ Product นะคะของตัว Let People Go Surfing เนี่ยก็คือว่าพยายามที่จะเน้นเรื่องของการให้เอาเสื้อผ้ามาซ่อมเนาะคือไม่ใช่ซื้อใหม่อย่างเดียวนะมีเรียกว่าเป็นเหมือน second hand แพลตฟอร์มของ Patagonia ด้วยนะคะในการทำเรื่องสินค้าและบริการของเขานะคะเสร็จแล้วก็เรื่องพนักงานเนี่ยก็จะมีสวัสดิการต่างๆนานานะคะให้นะคะที่น่าสนใจมากเลยว่าเขาก็มีการผสมผสานนะคะไอเดียนะคะของฝั่งญี่ปุ่นมาด้วยนะคะคือว่าคุณเจ้าของคุณพัตาโกเนียเนี่ยก็ค่อนข้างมีความหลากหลายแล้วก็ใจรักมากเลยนะคะในเรื่องของการทำเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะทั้งเสื้อผ้าของเขาเรื่องของพนักงานนะคะแล้วก็เรื่องทางสุดท้ายเนี่ยก็คือการพยายามที่จะดูว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันจะต้องช่วยธรรมชาติเนี่ยมันอยู่ต่อไปได้นานๆนะคะรวมทั้งก็ยังมีความเป็นแอคทิวิสต์นะคะมีการไปประท้วงไปทะเลาะกับผู้รัฐบาลทรัมป์นะคะในการที่จะประท้วงการสร้างสร้างเขื่อนต่างๆนานานะคะแล้วก็พยายามที่จะให้ทางทางผู้บริโภคเนี่ยเห็นภาพนะคะว่าเราสามารถจัดการอย่างไรได้บ้างนะคะกับสิ่งที่เกี่ยวกับธุรกิจของเราเองนะคะในการลดขยะพลาสติกเป็นต้นนะคะตรงนี้ก็ถ้าใครสนใจหนังสือที่มีภาพประกอบด้วยเนี่ยก็น่าสนใจในการอ่านนะคะคือเรียกว่าก็จะมีเนื้อเรื่องนะคะที่คุณเข้าไปนั่งอ่านได้นะคะก็มีความสุขดีนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็มีทั้งภาพของการทำงานในออฟฟิศของเขานะคะก็จะประมาณนี้เลยนะมาดูชิลมากนะคะส่วนต่อมานะคะก็เป็นหนังสือของบิลเกตนะคะโดยที่หนังสือของบิลเกตเนี่ยก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยแก้ปัญหาเรื่องโลกร้อนนะคะก็เล่มของบิลเกตเนี่ยจะค่อนข้างนะคะที่จะเน้นในเรื่องของพลังงานนะคะเป็นหลักหรือเรื่องโลกร้อนต้องทำอะไรในภาพรวมนะคะคือเป็นในแง่มุมนั้นโดยตรงนะคะที่เกี่ยวเนื่องกับทั้งธุรกิจนะคะต้องทำอะไรทั้งภาครัฐต้องทำอะไรบ้างเพราะว่าในแง่ของการทำเรื่องความยืนเนี่ยมันขาด policy ของภาครัฐไม่ได้นะคะ ก็บิลเกตเนี่ยก็จะเน้นว่าจะเป็นโฟกัสที่ตัวของ climate change เป็นหลักนะคะที่น่าสนใจคือว่ามีการปูพื้นเนาะตั้งแต่ว่าทำไมถึงมาทำตรงนี้นะคะแล้วก็อันนี้ฝ้ายเคยพูดไว้เป็นหลายเอพิโซดเลยในเรื่องกับหนังสือเล่มนี้ก็ไปดูตามดูได้นะคะแต่สั้นๆก็คือว่าเขาจะพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีเป็นหลักเนาะเทคโนโลยีที่ใช้ในการลดโลกร้อนเนี่ยมีอะไรได้บ้างและควรเริ่มตรงไหนแต่สิ่งสำคัญคือเขาพูดถึง policy ด้วยนะคะว่าการทำทุกอย่างเนี้ยมันจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะถ้ารัฐบาลไม่ได้ทำด้วยนะคะก็จะเห็นได้ว่าตรงหน้านี้นะคะก็จะมีพูดถึงเลยว่า why government policy matter นะคะคือเป็นจุดสำคัญมากเลยแล้วก็มีการพูดถึงนะคะเรื่องของ Clean Air Act ด้วยนะคะก็คือเรียกว่าพรบอากาศสะอาดนั่นเองที่เราก็ที่จำได้ว่าฝ้ายเคยผลักดันเรื่องนี้ไปแล้วนะคะตอนนี้ก็พยายามจะเอาเข้าให้มันเป็นออกดอกออกผลจริงๆนะคะตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่าหนังสือของบิลเกตเนี่ยก็จะพูดถึงทั้งทางธุรกิจแล้วก็ทั้งทางที่เป็นเรื่องของตัว policy ของภาครัฐด้วยนะคะคือต่อมาเล่มนี้นะคะเป็นส่วนที่เราคิดว่าเอามาเสริมนิดนึงนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรื่องของการทำเรื่องความยั่งยืนเนี่ยมันดูเอกเทศเนาะมันดูเป็นเรื่องที่เป็น nice to have เป็นเรื่องทำบุญเป็นเรื่องทำดีเป็นเรื่องเฉพาะกลุ่มมากนะคะแต่สิ่งที่ไฟเห็นก็คือ movement เนาะว่าอย่างคนที่เป็นสาย marketing นะคะก็แน่นอนต้องรู้จักคุณฟิลิปคอตเลอร์เนาะซึ่งจริงๆแล้วก็พูดตรงว่าไม่ใช่คนสาย marketing สายการตลาดนะคะแต่เข้าใจว่าเล่มนี้เป็นเล่มแรกเลยที่มีการพูดถึงนะคะเรื่องของการตลาดที่inclusive นะคะก็คือการตลาดที่ใช้คำว่าความยั่งยืนในการตลาดนะคะซึ่งอันนี้เป็นครั้งแรกๆเลยที่หนังสือที่มันเริ่มเข้าสู่ mainstream แล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วในเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยกับการตลาดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้รับการใส่อย่างน้อยในมุมมองนะคะคือเรียกว่าไม่ใช่เรื่องที่เป็น mainstream ของ marketing คือเป็น mass ถูกไหมคะคือทำไงให้คนเยอะๆเข้าถึงอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักเนาะแต่ว่าเรื่องความยั่งยืนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบ
เรียกได้ว่าเป็นเฉพาะกลุ่มมากนะแต่ครั้งนี้ตอนเนี้ยก็เริ่มมีการพูดถึงแล้วใน Marketing 5.0 นะซึ่งตอนนี้เข้าใจว่าเล่มใหม่ๆที่ออกมาแต่ละปีเนี่ยก็จะเริ่มมีการพูดถึงเรื่องของความยั่งยืนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะก็นี้ก็เป็นส่วนที่อาจจะอ่านเสริมได้เนาะในส่วนสาย Marketing แล้วดูซิว่าคุณสามารถทำการตลาดเรื่องความยั่งยืนได้อย่างไรบ้างนะคะคิดว่าเล่มใหม่ๆที่กำลังจะออกมาเนี่ยก็น่าจะพูดถึงเรื่องนี้มากขึ้นด้วยนะคะทีนี้ส่วนต่อมาอีก2เล่มเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของภาพที่มองในภาพของมุมใหญ่คือภาพในเรื่องของโลกของเป็นดาวเคราะห์ของเราดาวเคราะห์สีฟ้าใบนี้นะคะ3เล่มแรกเป็นเรื่องของฝั่งธุรกิจ driven เป็นผลักดันจากธุรกิจต่อมานะคะอันนี้เป็นเรื่องของคนที่เขียนเนี่ยก็จะเป็นเขียนในเรื่องของการบอกว่าโลกใบนี้มันมีประเด็นปัญหาอะไรอยู่บ้างนะคะโดยที่ชื่อว่า The Uninhabitable Earth นะคะเล่มนี้เนี่ยก็มีการพูดถึงนะคะในส่วนที่เกี่ยวเนื่องนะคะกับตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่เรื่องของความร้อนนะคะการตายด้วยความร้อนนะคะเรื่องของภาวะความหิวโหยนะคะเรื่องของเอ่อน้ำนะคะเรื่องของไฟป่านะคะเรื่องของผลกระทบต่างๆนะคะที่ภัยธรรมชาติที่มันเริ่มไม่เป็นธรรมชาติแล้วนะคะเรื่องของมหาสมุทรเรื่องของอากาศที่หายใจไม่ได้แล้วนะที่น่าจะเข้ากับประเทศไทยมากๆนะคะเรื่องของตัวpandemic เนาะเรื่องโรคระบาดต่างๆและเรื่องการล่มสลายของธุรกิจรวมไปถึงเรื่องความขัดแย้งในด้านของ climate change อันนี้เป็นเราสนใจเนาะในเรื่องของถ้าเกิดเป็นประเทศไทยเนี่ยเราก็สนใจในเรื่องของอากาศใช่ไหมคะว่ามันมีอะไรบ้างที่จะเป็นส่วนอย่างเรื่องนี้นะคะที่พูดเรื่องของการที่บอกว่าเป็นเรื่องของโรคระบาดเนาะต้องพิมพ์ก่อนตุลาต้องพิมพ์ก่อนแน่ๆก่อนที่ช่วงที่เกิดโควิดระบาด ซึ่งมีการพูดถึงเรื่องโรคระบาดเนาะอย่างที่บอกว่าในเรื่องของการทำธุรกิจด้านความยั่งยืนเนี่ยเวลาเราประเมินความเสี่ยงอะค่ะเรื่องโรคระบาดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในเรียกว่าเรดาร์ของคนที่ประเมินเรื่องความเสี่ยงเนาะเพียงแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันเกิดได้ยากโอกาสที่เกิดยากแต่เกิดทีก็สเกลจะเรียกว่าความรุนแรงจะสูงมากอย่างที่เราเห็นกันใช่ไหมคะว่ากระทบทั้งโลกเลยเนี่ยอันเนี้ยเขาจะพูดถึงเรื่องของเรื่องของฟีเวอร์นะคะเรื่องไข้เหลืองนะคะที่เป็นตัวร่างแล้วก็มีเรื่องอื่นๆด้วยนะคะในหนังสือเล่มนี้นะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยแน่นอนที่ฝ้ายสนใจฝ้ายหยิบมาอ่านเล่มนี้ก็คือเรื่องของการพูดถึงเรื่องอากาศเนาะเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของฝุ่นพิษใช่ไหมคะซึ่งฝุ่นพิษเนี่ยส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นส่วนที่เกิดขึ้นจากธุรกิจใช่ไหมคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็มีส่วนที่ว่าภาครัฐทำอะไรบ้างและแต่ละคนทำอะไรบ้าง ตรงนี้นะคะก็จะมีการพูดถึงเลยว่าเรื่องปัญหาของอากาศฝุ่นพิษเนี่ยมันไม่ได้เกิดที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกเกิดที่ประเทศอื่นด้วยนะคะดังนั้นทำไมเราถึงไม่เรียนรู้ที่การแก้ปัญหาจากเขาซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วแน่นอนว่ามันต้องมีการกำกับดูแลที่เป็นนโยบายจากภาครัฐเป็นพรบต่างๆนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราก็สนใจในการอ่านช่วงแรกนะคะอันนี้ก็เป็นเล่มที่เกี่ยวกับเรื่องมองในภาพใหญ่นะคะต่อมานะคะเล่มที่2คนนี้นาโอมิคลายนะคะก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงในการเขียนเรื่องหนังสือมาหลายเล่มนะคะ โดยเล่มนี้เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของ climate change เหมือนกันนะคะแล้วก็โดยเชื่อมโยงกับเรื่องของกลุ่มทุนนิยมนะว่ามันจะทำเป็นได้อย่างไรนะคะซึ่งเล่มนี้เนี่ยก็จะมีความไล่เรียงนะคะตั้งแต่เรื่องของเรียกว่าถ้าเกิดจะอ่านคู่กับของบิลเกตเนี่ยก็จะเป็นคุยเรื่อง climate change เหมือนกันแต่มองกันในมุมคนละมุมเนาะอย่างของนาโอมิคราเนี่ยก็จะมองในกลุ่มของในเชิงของภาพธุรกิจใหญ่นะคะ ในภาพของทุนนิยมนะโครงสร้างทางเศรษฐกิจสังคมทั้งหมดเลยนะคะโดยอาจจะไม่ได้แตะนะคะในเรื่องของเทคโนโลยีเท่าของบิลเกตแน่ๆเนาะเพราะเขาก็ไม่ใช่มาจากฝั่งนั้นนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของความยุติธรรมนะคะในการที่จะแก้ปัญหาเรื่อง climate change ที่ว่าแล้วกลุ่มคนตัวเล็กๆจะทำอย่างไรในระบบทุนนิยมที่ตอนนี้เรากำลังทำอยู่แล้วก็เรื่องของการจัดการในกลุ่มของคนที่เป็นพวก denial นะคะพวก denial climate denial แบบอย่างคุณโดนัลด์ทรัมป์เป็นต้นนะคะเล่มนี้ก็มีจุดที่น่าสนใจนะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีแบ็กกราวน์นิดนึงเนาะเพราะว่ามันก็จะมีเรื่องที่อาจจะเป็นเทคนิคอลหลายๆอย่างให้อ่านได้อยู่นะคะอันนี้ก็เป็นเล่มของคุณนาโอมิคลายทีนี้อีก2เล่มหลังเนี่ยจะเป็นเรื่องของ specific และอันนี้อย่างที่ฝ้ายแจ้งไปเนาะเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยคุณจะไม่มีเล่มไหนเล่มหนึ่งอ่านแล้วรู้ครบทุกอย่างเลยไม่เป็นไปไม่ได้นะคะแต่ว่าอันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าตอนนี้ใครสนใจเรื่อง climate change หนักๆเนี่ยแน่นอนคุณต้องสนใจเรื่องของพลังงานเนาะไล่เรียงว่าพลังงานคืออะไรพลังงานมีกี่รูปแบบซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยคุณก็ควรต้องตามเนาะอย่างเช่นก็ของฝ้ายเนี่ยก็ตอนนี้ก็
มีการตามฟังพวกพอดแคสต์ต่างๆเหมือนกันนะคะที่เขาพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆการแก้ปัญหาหรือว่าโซลูชันใหม่ๆซึ่งบางครั้งอาจจะไม่ใช่เทคโนโลยีก็ได้นะคะเป็นเรื่องของการปรับกระบวนการทำงานต่างๆนะคะซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นพอดแคสต์ที่ไฟใช้นะคะที่ใช้ในการฟังเรื่อยๆเพื่อตามข่าวนะคะแต่ถ้าอยากจะอ่านนะคะก็อันนี้เป็นแค่2เล่มที่มีที่บ้านนี้นะคะก็คือว่าเป็นเรื่องของพลังงานนะคะก็คือ2เล่มนี้คือคุณ Wackraft Smil เนี่ยถ้าใครสนใจเรื่องพลังงานน่าจะรู้จักท่านนี้นะคะถ้าไม่รู้จักนี่ก็อาจจะเรียกว่าไปทำความรู้จักเลยนะคะเขาก็จะเป็นนักเขียนที่จะเขียนเรื่องไล่เรียงมาเรื่องของพลังงานนะคะอย่างเล่มนี้จะเป็นการพูดถึงพลังงานนะคะเหมือนคล้ายๆเป็นประวัติศาสตร์อย่างเขาบอกอันนี้เป็น beginner guide นะคะ คือถ้าคุณอยากจะลองเหมือนปรับพื้นฐานทำความเข้าใจก่อนว่าเรื่องพลังงานเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะเล่มนี้ก็จะเป็นเรื่องของการไล่เรียงประวัติศาสตร์สั้นๆนะคะที่พูดถึงทั้งเนี่ยนะคะทั้ง energy นะคะดังนี้คอนเซปต์และการชี้วัดนะคะรวมทั้งแบบแล้วในพลังงานที่อยู่ในธรรมชาติเป็นยังไงพลังงานของคนมนุษย์เราเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็รวมทั้งพลังงานใน Modern World ในโลกปัจจุบันก็คือเป็น Fossil Fuel นะคะ จนไปถึงพลังงานที่ใช้ในแต่ละวันนะคะ eating emailing อะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็ในฟิวเจอร์เนาะซึ่งฟิวเจอร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ unknown มากและเทคโนโลยีเราก็ปรับเปลี่ยนไปเร็วมากอย่างที่เราเห็นได้นะคะอย่างเอาเป็นว่าไฟกลับมาไทยทำงานที่ไทยตั้งแต่2014เนี่ยเราก็เห็นได้แล้วอะค่ะว่าสมัยนั้นเนี่ย2014เนี่ยการติดแผงโซลาร์เซลล์ก็ไม่ใช่เรื่องที่ปกติสำหรับแต่ละบ้านถูกไหมคะมันก็เป็นเรื่องที่ใหม่มากเพราะว่ามันแพงแต่ตอนนี้เนี่ยการขอสินเชื่อเพื่อติด โซลาร์เซลล์เนี่ยอันนี้เริ่มเป็นอะไรที่มัน practical มันทำได้ถูกไหมคะแล้วก็เรื่องการใช้รถยนต์ขับเคลื่อนไฟฟ้าก็เริ่มทำได้แล้วนะคะเริ่มเห็นว่ามันก็ประหยัดต้นทุนได้จริงไม่ใช่การลงทุนที่สูงขนาดเหมือนเมื่อ10ปีก่อนเป็นต้นนะคะอันนี้ถือเป็นพัฒนาการที่ดีนะคะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องประเมินทั้งผลกระทบในรอบด้านเนาะว่าดีต่อสิ่งแวดล้อมแต่แล้วกับสังคมและกับเรื่องอื่นๆเนี่ยมันดีจริงไหมนะคะในเชิงของภาพใหญ่นะคะ เล่มนี้จะค่อนข้างหนาหน่อยนะคะก็คือเป็นเรื่องของ growth นะคะก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องคล้ายๆเอางี้ทุกคนรู้จัก Yuval ใช่ไหมคะที่เขียนเรื่องของ History of Mankind อะไรเงี้ยที่เป็นประวัติศาสตร์ชาติประวัติศาสตร์โลกเนี้ยเล่มนี้คล้ายๆกันนะคะก็คือเรียกได้ว่าเป็นการไล่เรียงนะคะถึงประวัติศาสตร์ต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องพลังงานนะคะคือเล่มนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับจะมีความคล้ายคลึงกับของ Yuval นะคะเพียงแต่ว่าของ Yuval เนี่ยก็จะเป็นพูดถึงประวัติศาสตร์ของมนุษย์เนาะว่าที่มาที่ไปซึ่งน่าจะแตะเรื่องพลังงานด้วยนะคะแต่ของเนี่ยเล่มนี้แตะเรื่องพลังงานด้วยแน่ๆนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นของ Wackraft Smil เนี่ยก็จะเน้นเรื่องของพลังงานเป็นหลักเลยนะคะว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นมาพัฒนาการคืออะไรนะคะมีหลาย chapter อย่างของ Yuval เนี่ยก็จะมีการพูดถึงเรื่องของพลังงานอยู่ในบางส่วนนะคะว่าบางส่วนเนี่ยการที่เราจะมีพัฒนาการมีการเรียกว่าการวัฒนธรรมต่างๆนะคะ civilization ต่างๆเนี่ยเราต้องมีอะไรบ้างในการทำตรงนั้นถูกไหมคะแต่ว่าเนื้อหาข้างในอันนี้เป็นเรื่องของมนุษย์เนาะทั้งหมดส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของพลังงานอย่างเดียวนะคะโดยที่ถ้าใครสนใจจะอ่านนะคะก็จะเป็นพูดถึงมีทั้ง6บทใหญ่นะคะที่พูดถึงทั้งเรื่อง target เรื่องการคาดการณ์นะคะว่าต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะเรื่องของเรื่องของการที่ของธรรมชาติเนาะพูดเรื่องธรรมชาติก่อนใช่ไหมคะแล้วค่อยพูดถึงเรื่องการเติบโตเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็พูดถึงส่วนที่แล้ว man made สิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะมีส่งผลกระทบอย่างไรในภาพใหญ่นะคะบทที่5และ6นะคะจะพูดถึงเรื่องของ population นะคะเรื่องของสังคมมนุษย์เศรษฐกิจต่างๆนะคะเสร็จแล้วก็สุดท้ายก็คือว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นนะคะถ้าเกิดมีการทำแบบนี้ต่อเนื่องหรือว่าต้องปรับเปลี่ยนอย่างไรบ้างนะคะมันจะมีส่งผลต่ออารยธรรมมนุษย์ในภาพไหนนะคะก็นี้คิดว่าน่าจะเป็นไอเดียนะให้คนที่สนใจนะคะอยากจะเริ่มตรงไหนสักแห่งอะอย่างเงี้ยค่ะอยากเริ่มตรงไหนสักแห่งเนี่ยก็มาลองดูนะคะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำที่คิดว่าน่าจะพอใช้ได้นะคะในเรื่องของการที่จะเริ่มตรงไหนนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลากับมันหน่อยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่มีการที่จะไม่มีทางลัดอะไรอย่างงี้แล้วกันนะคะก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ